ถ้าจะมีเลนส์ฟิกซ์หรือเลนส์พรามสักตัวเนี่ยจะเลือกใช้ตัวไหนดีตัวไหนที่อเนกประสงค์ภาพคมชัดโบเก้สวยใช้งานง่ายเหมาะกับมือใหม่แล้วก็ควรมีติดกระเป๋าเลนส์ระยะไหนที่เป็นที่รักในหมู่ช่างภาพ Sony เพิ่งออกเลนส์ระยะนั้นมาค่ะก็คือ Sony 50mm f1.4 G Masterถ้าใครใช้ Sony อยู่แล้วก็จะรู้ว่า Sony มีเลนส์ 50mm G Master อยู่แล้วแต่ตัวก่อนจะเป็น f1.2 ค่ะซึ่งส่วนตัวกิ๊บมองว่า f1.2 กับ 1.4 เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากในแง่ของอารมณ์ภาพยกเว้นว่าใครชอบโบเก้ดวงใหญ่ๆและนอกจาก f1.2 แล้วมีอะไรที่ตัวนี้เปลี่ยนไปบ้างกิ๊บก็เลยลองเอาเลนส์ไปลองใช้มาค่ะก็เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังถ้าใครที่ยังไม่มีเลนส์ระยะนี้หรือแม้แต่คนที่มีเลนส์ระยะนี้แล้วก็อาจจะสนใจอยากจะรับเลนส์ตัวนี้พิจารณานะถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปที่กิ๊บอธิบายเรื่อง focal length เนี่ยระยะ 50 เนี่ยมันจะอยู่ในระยะ normal หรือว่า standard ซึ่งเป็นระยะที่จะใกล้เคียงสิ่งที่ตามนุษย์เห็นมากที่สุดแล้วก็เป็นระยะที่อเนกประสงค์ที่สุดหนึ่งในช่างภาพระดับตำนานที่กิ๊บอ่านชื่อเขาไม่ออก Henri Cartier-Bresson Henri Cartier-Bresson คนนี้คือช่างภาพระดับตำนานคนหนึ่งแล้วภาพส่วนใหญ่ที่เขาถ่ายก็คือถ่ายด้วยระยะ 50 มิลนี่แหละสิ่งที่ทำให้ตัวนี้แตกต่างจากตัวที่แล้วก็คือขนาดกับน้ำหนักค่ะตัวนี้ขนาดจะเท่ากับตัว 35 มิล G Master เลยขนาดหน้าเลนส์เท่ากันเป๊ะที่สำคัญคือเล็กและเบากว่าตัว 50-1.2 แบบชัดเจนมากตัวที่แล้วหนัก 778 กรัมตัวนี้หนักแค่ 516 กรัมเท่านั้นเองแล้วยิ่งถ้าเอามาจับคู่กับ Sony A7C นะคือกลายเป็นเซต full frame ที่แบบเบามากคือพอมันเบาขึ้นเนี่ยมันก็คล่องตัวพกไปไหนมาไหนมันก็ง่ายสมมติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราไม่อยากแบกกระเป๋าหนักเรามีเลนส์ตัวนี้ไปมันก็ไม่ได้ทำให้กระเป๋าหนักขึ้นเท่าไหร่หรือจะพกไปถ่ายในคาเฟ่พกไปเที่ยวพกไปถ่ายอะไรต่างๆคือมันได้แทบจะทุกอย่างหรือแม้แต่งานวิดีโอก็เหมือนกันคืออย่างส่วนตัวกิ๊บเป็นคนไม่ได้ใช้กิมบอลกิ๊บจะใช้มือถือถ่ายเป็นหลักแฮนด์เฮลเป็นหลักคือพอกล้องกับเลนส์มันเบามันก็ทำให้เราคอนโทรลข้อศอกคอนโทรลกล้ามเนื้อเราให้มันแบบถือให้มันนิ่งง่ายขึ้นอ่ะแต่ยิ่งถ้าใครใช้กิมบอลเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักของกล้องอะเนาะการที่เลนส์ตัวนี้มันเบามันก็ทำให้ขึ้นกิมบอลง่ายโอเปเรตง่ายใช้ง่ายอีกอย่างคือระยะ 50 มิลเนี่ยเอามาถ่ายคลิปแบบซินิมาติกได้ง่ายด้วยเพราะว่าก็เป็นระยะยอดฮิตในการถ่ายหนังอยู่เหมือนกันถ้าจัดเฟรมดีๆภาพก็ดูโปรได้ไม่ยากเลยอันนี้กิ๊บลองตั้งขาตั้งถ่ายเองในห้องเล่นๆเป็นซีเควนซ์สั้นๆและ f1.4 เนี่ยคือถ่ายในที่แสงน้อยได้แบบสบายพูดถึงเลนส์ G Master ที่เป็นเลนส์เกรดพรีเมียมที่สุดของ Sony เนี่ยไม่พูดถึงโบเก้คงไม่ได้ค่ะโบเก้ G Master คือแบบที่สุดแล้วอะที่สุดแล้วสำหรับกิ๊บแล้วภาพคือคมมากมันแบบนัวละมุนสุดๆหรือต่อให้เราถ่ายมุมกว้างหน่อยอย่างเงี้ย f1.4 ก็คือมากเกินพอนะคะสำหรับการที่ทำให้ภาพมันดูแบบดูลึกและการที่ฉากหลังละลายเนี่ยมันช่วยทำให้ฉากหลังที่มันดูรกๆดูเนียนตาขึ้นด้วยดังนั้นมันจึงเหมาะกับการถ่ายพอร์เทรตมากๆค่ะทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเลยบวกกับระบบโฟกัสของ Sony ที่ก็แบบว่าก็แม่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอันนี้กิ๊บลองทดสอบโยกหัวไปมาว่าโฟกัสจะยังเข้าตาไหมอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือมันก็จะยังอยู่ที่ตาไม่หลุดไปไหนเลยตายังคมตลอดอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับคนถ่ายวิดีโอแม้แต่กิ๊บเองอะนะเพราะว่าพอเราขยับไปขยับมาแล้วถ้าเลนส์หรือว่ากล้องออโต้โฟกัสมันไม่แม่นอย่างเงี้ยมันหลุดโฟกัสอะแล้วมันแก้ไม่ได้อะเพราะงั้นการที่เลนส์มันมีออโต้โฟกัสที่มันแม่นอย่างเงี้ยมันสบายใจเวลาทำงานสรุปแล้วเลนส์นี้เหมาะกับใครกิ๊บว่าเหมาะกับมือใหม่ค่ะเพราะว่าใช้ง่ายมากคนที่ถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกใช้ถ่ายอะไรทั่วไปคาเฟ่พอร์เทรตท่องเที่ยวใดๆต่างๆคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทั้งสายถ่ายภาพแล้วก็สายคลิปช่างภาพมืออาชีพถ่ายพอร์เทรตถ่ายอีเวนต์ถ่ายโปรดักต์แล้วก็วิดีโอกราฟเฟอร์ที่อยากจะหาเลนส์50 มิลเบาๆสักตัวบอกแล้วว่าสารพัดประโยชน์จริงวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า